ครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงการเรื่องสัญญาณเตือนภัยภายในรถยนต์นะครับโดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับผมนายชินวัตร พงศ์พิลาครับผมนายธนวัฒน์ คำชลจิตครับผมนายชินกิจ สุภงาครับผมนายวิรศักดิ์ บุราครับสำหรับวัตถุประสงค์ที่เราได้ทำเครื่องนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อหนึ่งเพื่อสร้างเครื่องสัญญาณเตือนภัยเด็กติดในรถ2เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องเตือนภัยเด็กติดในรถข้อ3เพื่อความพึงพอใจของผู้ใช้เครื่องสัญญาณเตือนภัยเด็กติดอยู่ในรถครับหลักการและเหตุผลนะครับปัจจุบันมีเด็กเสียชีวิตเนื่องจากติดอยู่ในรถซึ่งสาเหตุที่เด็กเสียชีวิตเนื่องจากไม่มีอากาศหายใจจึงแก้ไขปัญหามาป้องกันและหาวิธีป้องกันเด็กปลอดภัยจากการที่ติดอยู่ในรถด้วยเหตุผลดังกล่าวข้าพเจ้าและสมาชิกในกลุ่มมีแนวคิดจะประดิษฐ์เซ็นเซอร์สัญญาณเตือนภัยเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่ติดอยู่ในรถได้รับความปลอดภัยโดยมีสัญญาณและมีลักษณะการทำงานคือหลังจากที่คนขับลงรถโดยการปิดสวิตช์กุญแจจากนั้นเซ็นเซอร์จะหน่วงเวลาไว้สักครู่แล้วเซ็นเซอร์ก็จะทำงานถ้าเด็กหลับอยู่ในรถเมื่อเด็กตื่นขึ้นตัวเด็กก็จะพยายามหาทางออกโดยเคลื่อนที่ไปมาเมื่อผ่านตัวเซ็นเซอร์สัญญาณเสียงก็จะดังขึ้นเพื่อเตือนให้รู้ว่ามีเด็กอยู่ในรถครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับปัจจีนะครับผมกาวตาช้างนะครับคัตเตอร์ครับตะกั่วหนวดกุ้ง 3M ยางสนเทปไขควงไฟแช็กท่อหดสายไฟครับสวัสดีครับวันนี้จะมาประกอบวงจรเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนภัยภายในรถยนต์นะครับอุปกรณ์หลักๆวงจรหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ตัวแรกนะครับเป็นวงจรดวงเวลาเปิดนะครับตัวนี้ตัวที่2นะครับเป็นวงจรดวงเวลาปิดนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับใช้สำหรับจับวัตถุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบัสเซอร์นะครับบัสเซอร์เสียงนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงแรงดันแปลงกระแสนะครับจาก12 โวลต์แปลงเป็น6 โวลต์นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์6 โวลต์นะครับใช้สำหรับเทคไฟนะครับโอเคอุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเริ่มต่อกันเลย
2 3 ตัดออกจากรถเรียบร้อยแล้วครับ พวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ